โครงการเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมนะครับก็จะเป็นโครงการฝึกงานระยะยาวนะครับ 4-6 เดือนซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะแตกต่างกับการฝึกงานแบบภาษาอังกฤษทั่วไปตัวนักศึกษาเองจะต้องมีโปรเจกต์ซึ่งทำร่วมกับภาคอุตสาหกรรมแล้วก็นำโปรเจกต์นั้นเนี่ยนะครับมานำเสนอให้กับทางอาจารย์ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้การฝึกงานของนักศึกษาเนี่ยนอกจากได้ร่วมทำงานจริงแล้วตัวนักศึกษาเองได้ทำงานได้ผลงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอันซึ่งจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าตัวเขาเนี่ยได้พัฒนาสกิลไม่ว่าจะเป็นทั้ง hard skill หรือว่า soft skill อะไรบ้างแล้วก็สามารถที่จะผนวกได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยสามารถที่จะต่อยอดแล้วก็เอาไปทำอะไรได้บ้างคุณสมบัติของนักศึกษาที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็คือมีเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 2.5 สำหรับนักศึกษาที่บางครั้งเนี่ยเกรดอาจจะไม่ถึงแต่ว่าตัวนักศึกษาเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นตัวเกรดเฉลี่ยเนี่ยครับมันไม่สามารถที่จะบ่งบอกถึงศักยภาพของตัวนักศึกษาได้ผลงานโปรเจกต์ต่างๆในรายวิชาต่างๆเนี่ยมี performance ดีแล้วก็มีความตั้งใจนะครับเราก็อนุญาตให้กับเข้าร่วมโครงการนี้ได้ครับส่วนสำคัญที่แตกต่างก็คือการทำโปรเจกต์ตรงนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เขาพรูฟตัวเองได้ว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขากำลังสนใจอยู่มันเป็นทางที่ถูกต้องไหมตรงกับสกิลที่เขามีหรือยังนะครับหรือยังขาดอะไรที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติม hard skill soft skill เราพยายามเสริมให้กับนักศึกษาตลอดไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษาต่างชาติทฤษฎีเนี่ยมันก็จะมีทฤษฎีที่เป็นพื้นฐานแล้วก็มีงานประยุกต์แบบไหนนะต้องใช้ทฤษฎีอะไรเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมันมีเยอะมากเราก็พยายามจะเลือกเทคโนโลยีที่มันกลางๆ engine บางอย่างเนี่ยหลายบริษัทเนี่ยต้องการใช้เอามาบ่มเพาะให้นักศึกษาก่อนบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยทำ MOU กับเรามาถ่ายทอดในสิ่งที่บริษัทอยากให้เป็นแต่ละบริษัทเนี่ยเอางานที่อยู่ในโปรดักชันจริงมาให้นักศึกษาเราลองทำงานนักศึกษาเหล่านั้นเนี่ยถูกรีไวซ์โดนดันขึ้นแบบโปรดักชันจริงๆเลยแล้วใช้งานจริงในทุกๆบริษัทเลยบัณฑิตในโครงการนี้จบมาเนี่ยพอเขาเรียนรู้ใหม่เรียนรู้เป็นประยุกต์ใช้งานวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์หรือวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยไปได้ถึงอนาคตในอีกหลายสิบปีข้างหน้าอยากที่จะศึกษาการทำงานจริงๆมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะได้เรียนเรื่องทฤษฎีแต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้ปฏิบัติมากนักอยากที่จะมาเรียนรู้ค่ะการทำงานต่างๆหรือพวกทูอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถเข้าไปทำงานเนี่ยแล้วมีโปรเจกต์ด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นการ improve skill เรามากขึ้นทำให้เราสามารถได้ฝึกสกิลในหลายๆด้านเลยครับการฝึกงานทั่วไปเนี่ยที่มันจะฝึกแค่ประมาณ2เดือนอะไรประมาณนี้น้อยไปอะครับพอมาเป็นแบบ4เดือนหรือว่า6เดือนอะไรประมาณนี้มันก็ได้ฝึกงานเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ประสบการณ์จริงๆอะครับถ้าเราได้ฝึก4เดือนเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มทักษะให้กับเรามากกว่าครับเป็นเวลามากพอนะที่จะได้พิสูจน์ว่าเป็นตามที่คิดไหมแล้วก็เหมาะกับงานนี้ไหมครับฉันก็เลยตัดสินใจลงสมัครเป็นเรียนรู้ร่วมอุตสาหกรรมค่ะได้ออกแบบหน้าเว็บไซต์นะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จากเด็กดีค่ะชื่อว่าเด็กดี Education Service เป็นแพลตฟอร์มค่ะที่จะให้น้องๆมัธยมเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยกับรุ่นพี่ค่ะเป็นการปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนการทำงานหรือว่าประสบการณ์ในชีวิตมหาลัยค่ะเป็น API Mapping ครับก็คือสร้างเว็บไซต์ครับตัว Front End ครับให้ไปทำการยิง API ไปหา Back End แล้วก็เอาผลลัพธ์เนี่ยมาแสดงผลบนหน้า Front End ครับทำพวกไฟล์ไลน์ค่ะเขาเรียกว่า Automate Deployment นะคะให้พวกเดฟเนี่ยแบบเวลาอัพโค้ดก็คือจะ deploy ให้เองอัตโนมัติตอนแรกเข้ามาคือไม่เข้าใจที่พี่พูดเลยค่ะว่าพี่เขา assign งานนี่คือเราทำไปเพื่ออะไรเราจะทำไปทำไมพอหลังจากที่ฝึกมาได้2เดือนใช่ไหมคะก็จะเห็นภาพว่าInfra เนี่ยมันคืออะไรเราวางโครงสร้างแบบนี้ทำไมหรือว่าพวกเซอร์วิสต่างๆที่เราใช้ทุกวันนี้มันมีอะไรบ้างปกติมุกก็ไม่รู้ว่าแบบEngine X คืออะไรตอนนี้ก็ได้รู้แล้วว่าเราใช้ทำไมอะไรเงี้ยค่ะอย่างแรกเลยที่มันได้แน่ๆก็คือการเขียนโค้ดอะครับพวกการพัฒนาแอปอะไรพวกนี้ครับโดยเฉพาะพวกการสื่อสารอะไรพวกนี้นะครับที่มันได้เจอกับลูกค้าจริงๆแล้วก็ได้คุยกับลูกค้าจริงๆมันมีความรับผิดชอบแล้วก็ความกดดันอะไรพวกนี้ที่แบบเป็นความกดดันแบบการทำงานจริงๆด้วยครับได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษครับเพราะว่าตอนเราเสิร์ชหาข้อมูลต่างๆเนี่ยถ้าเราหาจากภาษาอังกฤษครับมันจะมีข้อมูลเยอะกว่าครับข้อมูลเนี่ยจริงๆภาษาไทยเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์กับทุกอย่างภาษาที่เป็นภาษาสากลเนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราก็จะต้องไปอ่านข้อมูลอะไรเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรีเสิร์ชเนื้อหาต่างๆที่เราจะต้อง improve นะครับถ้าเรามีสกิลเนี่ยมันก็จะสามารถอ่านข้อมูลได้กว้างขวางมากขึ้นตัวนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญเลย mindset แล้วก็การวางแผนการจัดการความคิดต่างๆการมาทำงานกับบริษัทเนี่ยเราได้เห็นการทำงานของคนเป็นทีมถ้าเรามั่นใจในตัวเองเกินไปแล้วเราไม่ฟังคนอื่นอย่างนี้ก็ไม่เวิร์กเราก็จะต้องรับฟังแล้วก็นำ
ข้อติของพี่ๆเนี่ยมาแก้ไขตัวเองเพื่อที่จะเป็นน้ำที่แบบไม่เต็มแก้วแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆในอนาคตผมรู้สึกว่าตอนที่เราเรียนเนี่ยมันจะใช้สกิลค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าเราจะต้องแบ่งเวลาไปให้งานวิชานู้นแล้วก็งานวิชานี้ใช่ไหมครับตอนที่เรามาทำงานจริงเนี่ยเราจะได้โฟกัสอยู่กับงานตัวเดียวเลยนะครับเราจะได้ศึกษาแบบสูงสุดเลยยิ่งถ้าเรามาฝึกแล้วมันตรงกับสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราอาจจะแบบทำงานต่อที่บอเนี่ยเขาก็คงเสนอข้อเสนอมาไงเพราะว่าเหมือนเขาเทรนเรามาแล้วระดับนึงเขารู้ว่าเราทำได้ประมาณไหนมีใบเบิกทางนิดนึงว่าเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วเราได้ทำงานจริงเขาเห็นผลงานเราเขาก็จะเปิดรับเรามากกว่าเด็กที่อาจจะยังไม่เคยได้ทำงานมาจริงมาก่อนก็คือด้วยความที่เราให้น้องทำโปรเจกต์จริงน้องก็จะได้ในส่วนของประสบการณ์กลับไปทำงานจริงๆนะมีผู้ใช้งานจริงๆได้ลองแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดูจะได้รู้เรื่องของสกิลเรื่องของฮาร์ดสกิลแล้วก็ซอฟต์สกิลซึ่งจะมีพี่ๆคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาบางคนที่เขามาฝึกงานบางทีเขายังค้นหาตัวเองไม่เจอการที่เขาได้มาลองเขาอาจจะตอบตัวเองได้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำอยู่บางทีเขาอาจจะเรียนได้ถ้าทำเป็นแบบกิจวัตรเลยเขาอาจจะไม่ชอบเราก็เป็นเหมือนกับเป็นสนามให้เขาลองก่อนที่จะทำงานจริงสำหรับน้องๆที่เข้ามาฝึกงานแล้วเขาเห็นว่าเขามีความสามารถตรงนี้เราก็เปิดโอกาสส่งต่อมาให้เขาทำงานในพนักงานfull timeเลยขอแค่น้องๆสนใจแล้วมีความตั้งใจอยากทำจริงๆเราแทบจะรับอยู่แล้วเห็นความสำคัญของการสร้างคนด้วยครับก็คือไปให้เด็กมาได้มีโอกาสทดลองงานจริงนะครับส่วนบริษัทเองก็ได้ฝึกพนักงานเองด้วยคือพนักงานเองก็ได้มีโอกาสเป็นพี่เลี้ยงหรือมีการสอนงานน้องๆนะครับก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายจริงๆความคาดหวังเราก็อยากจะให้น้องๆที่เข้ามาเนี่ยได้มาเรียนรู้งานจริงไม่อยากให้น้องฝึกงานเป็นแบบแค่คนประสานงานหรือคนทำงานตามสั่งนะครับเราอยากให้น้องมาเป็นส่วนหนึ่งในทีมเลยถ้าใครสามารถทำงานได้จริงเนี่ยเราพร้อมยินดีที่จะให้งานที่มันยากขึ้นเรื่อยๆหรือว่าท้าทายเขาไปเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่น้องๆที่มาฝึกงานเนี้ยเขาจะมีความมุ่งมั่นแล้วมีความสนใจในตัวของแบรนด์เด็กดีอยู่แล้วส่วนใหญ่เด็กดีก็คอยร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยมาตลอดแล้วก็ได้ผลิตผลเป็นน้องฝึกงานจนมาเป็นน้องทำงานที่เด็กดีหลายๆท่านเลยที่อยู่ในองค์กรเราน้องๆที่เข้ามาร่วมโครงการตรงนี้ครับจริงๆน้องๆมีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นมากแล้วก็คิดหัวข้ออะไรเข้ามาคือน้องๆค่อนข้าง alert แล้วก็สนใจเป็นพิเศษเลยเข้ามาเหมือนกับมีบทบาทในส่วนของเนื้องานจริงๆโดยที่เราเป็นพี่ๆคอยเสริมอีกทีนึงครับก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ประทับใจมากแล้วก็มีผลงานออกไปให้ผู้ใช้งานของเราที่ใช้อยู่ในปัจจุบันจับต้องได้แล้วก็เป็นผลงานของเขาด้วยยุคนี้ยุคสมัยนี้นะครับเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนผ่านค่อนข้างไวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายอาชีพหรือเรื่องของเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นมหาลัยเนี่ยต้องตามตรงนี้ให้ทันเครื่องมือหรือหลักสูตรต้องมีการพัฒนาตลอดยิ่งเป็นสายงานคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วเนี่ยเรื่องของภาษาที่ใช้สอน coding language เนี่ยต้องอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับถ้ามหาลัย provide ให้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยแล้วก็นักศึกษาได้ทันเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะครับผมเรื่องของการกล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าถามนะครับการ presentation หรือการเขียนเอกสารอะไรต่างๆนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นส่วนประกอบเพิ่มเติมสำคัญที่จะทำให้ hard skill ที่น้องๆเรียนมาหรือหลักสูตรที่มีเนี่ยมันสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับบริษัทไม่ได้ต้องการคนที่รู้หรือเก่งเทพขนาดไหนนะครับผมขอแค่น้องมีใจใฝ่เรียนรู้นะครับผมเราก็พร้อมที่จะเทรนน้องได้เหมือนกันตอนที่เรารับน้องเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีการให้น้องเทคคอร์สด้วยยิ่งถ้าน้องรู้มาก่อนเนี่ยน้องก็จะเทคคอร์สได้ไวซึมซับได้ไวนะครับผมก็จะเป็นประโยชน์กับตัวน้องเองด้วยนะครับผมแล้วก็ต่อก่อนอยากจะให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้นะครับให้ได้เต็มที่แล้วก็นำสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับไปประยุกต์ใช้จริงยังขาดอะไรบ้างนะครับอะไรที่เป็นบทเรียนที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ต่อไปในอนาคตถ้านักศึกษามีความตั้งใจอย่าพลาดอยากให้คิดว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะได้ค้นพบตัวเองพัฒนาตัวเองไปอีกระดับหนึ่งเพื่อที่จะรองรับหรือเตรียมความพร้อมในการทำงานในอนาคตในส่วนของรูปแบบการพัฒนาโครงการเนี่ยเบื้องต้นเรามอง2ส่วนที่1ก็คือว่าเรานำฟีดแบ็กของสถานประกอบการและก็นักศึกษาที่เพิ่งเข้าร่วมโครงการเนี่ยมาประมวลผลพัฒนาตัวความพร้อมของนักศึกษาที่กำลังจะเข้าร่วมแล้วก็มุมมองที่2ก็คือว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราสามารถที่จะให้โอกาสในการฝึกงาน4เดือนเนี่ยให้เร็วขึ้นอย่างเช่นให้นักศึกษาปี2หรือปี1ที่เขาสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่ามีศักยภาพมากพอทดลองที่จะฝึกงานระยะยาวแบบนี้ตั้งแต่แรกเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองศักยภาพตัวเองให้ดีขึ้นพร้อมขึ้นในการเข้าไปทำงานในอนาคตครับ